ดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านครับมาชมรถเกี่ยวนวดข้าวขนาดใหญ่นะครับอันนี้เป็นของการเจริญการช่างครับตู้เอครับ2020ปาดเจริญตู้เอครับ2020พอดีขับรถเลาะมาเรื่อยๆครับบังเอิญมาเจอครับก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับคนเยอะมากเลยครับนี่รอจับปลา นี่ข้าวก็เริ่มสุกแทบจะหมดแล้วครับแถวนี้ถ้าบัดจะไกลหน่อยนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับโมเดล2020วิ่งเร็วมากเลยครับข้าวตั้งๆนี่สุดยอดเลยไวมากเลย
อจับปลาเลยเต็มเลยอย่าไปใกล้รถเด้อบางทีนี่รถมองไม่เห็นนะครับถอยหลังอะไรเงี้ย3 โลเองหมดเลยยังไม่หมด3 รอบครึ่งโอ้น่าจะไล่หนูครับมันเป็นลุงเนี่ยทั้งหนูทั้งปลาโอ้รถก็แรงปาดเจริญการช่างโมเดล 2020 นะครับรถปีที่แล้วรถเกี่ยวตู้แอร์ช่วงนี้ก็เริ่มเปิดฤดูกาลนะครับเกี่ยวนาปี 2564 ครับเริ่มแรกๆครับรอขอ15เรียบร้อยครับวิ่งเร็วมากเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่เราติดตามชมคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ